คุณผู้ชมลองหลับตาตามผมนะครับเช้าอากาศดีๆในปารีสแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างคาเฟ่ริมทางบนโต๊ะมีครัวซองสีทองผิวมันเงากัดเข้าไปแล้วกรอบกราวเศษแป้งร่วงเต็มเสื้อ นี่แหละครับจิตวิญญาณของฝรั่งเศสครับ โอ้ยเห็นภาพเลยค่ะพี่ ใครไปปารีสแล้วไม่ได้กินครัวซองเหมือนไปไม่ถึงจริงๆเลยนะคะ ใช่เลยครับแต่ถ้าผมบอกคุณว่าขนมที่เป็นสัญลักษณ์ของฝรั่งเศสชิ้นนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ของฝรั่งเศสตั้งแต่แรกเลยคุณจะยังเคี้ยวต่อไหวไหมครับ ฮะ เดี๋ยวนะคะ พี่กำลังจะบอกว่าครัวซองเป็นของนำเข้าเหรอคะ ใช่แล้วครับและที่พีคกว่านั้นคือเรื่องนี้ไม่ได้โรแมนติกอย่างที่เราคิดเลยนะมันมีทั้งสงครามตำนานปลอมแล้วก็รหัสลับของรูปทรงซ่อนอยู่ด้วยนะ โอเค งั้นขอเริ่มจากตำนานที่หนูเคยได้ยินก่อนนะคะ เขาบอกว่าครัวซองเกิดตอนสงครามปีคศ1683ตอนที่ออตโตมันล้อมกรุงเวียนนาใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ ตำนานเล่าว่าช่างทำขนมปังที่ต้องตื่นตั้งแต่ตีสองได้ยินเสียงศัตรูขุดอุโมงค์ใต้กำแพงเมือง เลยรีบไปแจ้งทหารทำให้เมืองรอดพ้นภัยได้ แล้วก็เพื่อฉลองชัยชนะนี่ พวกเขาเลยทำขนมเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเลียนแบบสัญลักษณ์บนธงออตโตมัน แนวคิดคือเราจะกัดกินศัตรู โห ฟังดูเท่มากเลยนะคะ เบเกอร์กู้ชาติชัดๆเลยค่ะ ฟังดูดีครับ แต่ปัญหาคือนักประวัติศาสตร์ไม่เจอหลักฐานร่วมสมัยเลย เพราะจริงๆแล้วนะ มีเอกสารเก่ากว่านั้นมาก ตั้งแต่ปีคศ1227มีการกล่าวถึงขนมรูปพระจันทร์เสี้ยวที่ชื่อว่าคิปโฟในออสเตรียแล้วด้วยซ้ำ อ้าว แปลว่าทรงนี้มีมาก่อนสงครามตั้ง400 กว่าปีเลยเหรอคะ ใช่เลยครับ ตำนาน 1683 เลยถูกมองว่านิทานที่แต่งทีหลังเพื่อให้เรื่องดูดราม่ามากกว่า แล้วตำนานราชินีล่ะคะ พระนางมารีอังตัวเน็ตที่คิดถึงบ้านแล้วเอาครัวซองมาฝรั่งเศส อันนั้นก็โดนโบกมือลาเหมือนกันครับ เพราะคำว่าครัวซองในความหมายของขนมนี่เพิ่งโผล่ในเอกสารฝรั่งเศสราวปี 1850 หลังพระนางสิ้นพระชนม์ไปเกือบ 60 ปีเลยนะ งั้นถามตรงๆเลยนะคะพี่ ใครคือคนที่เอาครัวซองเข้าฝรั่งเศสจริงๆคะ คนคนนั้นชื่อออกัสแซงอดีตนายทหารปืนใหญ่ชาวออสเตรียครับ เดี๋ยว จากทหารปืนใหญ่มานวดแป้งเนี่ยนะคะ ใช่ครับ ราวปี 1838-39 เขาไปเปิดร้านชื่อ Boulangerie Viennoise ที่ปารีส เอาขนมสไตล์เวียนนา รวมถึงคิปเฟิลมาขาย แต่ของเด็ดไม่ใช่แค่สูตรคือ เขาเอาเตาอบไอน้ำมาใช้ด้วยนะครับ อ๋อ เตาอบไอ้น้ำมันต่างยังไงคะ ก็ไอน้ำช่วยให้แป้งขยายตัวเต็มที่ได้ เพราะไอน้ำระเหย ผิวนอกจะบาง กรอบเป็นเงาสวยมาก ชาวปารีสกินแล้วถึงกับเงียบ แล้วก็เคี้ยวต่อใช้เลย โอ้โห เกมเชนเจอร์เลยสิคะ ใช่เลยครับ ร้านอื่นก็เริ่มทำตามกันหมด แล้วก็เรียกขนมนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสว่าครัวซอง แปลตรงตัวว่าพระจันทร์เสี้ยว แต่ครัวซองยุคนั้นเหมือนที่เรากินวันนี้ไหมคะ ยังเลยครับ ตอนนั้นมันยังเป็นขนมปังนุ่มๆ คล้ายบริยอส ไม่ใช่แบบกรอบร่วงเป็นชั้นๆ จุดเปลี่ยนเกิดราวปี 1915 เชฟฝรั่งเศสคิดเทคนิคที่รวมยีสต์กับการพับเนยเป็นชั้นๆ หรือที่เรียกว่าปาเต้เฟยเต้เลเว อ๋อ ยีสต์ทำให้พูแล้วก็เนยกับไอ้น้ำดันให้เกิดโพรงอากาศใช่ไหมคะ ถูกต้องมากเลยครับ ผลลัพธ์คือครัวซองที่กรอบนอกนุ่มใน เป็นรังหมสวยงามอย่างที่เรารู้จักกันตอนนี้ ก่อนจบนะครับ ผมมีรหัสลับฝากไว้ เวลาไปฝรั่งเศสเนี่ย ดูรูปทรงครัวซองดีๆนะครับ อืม ทรงนี้สำคัญด้วยเหรอคะ สำคัญมากเลยครับ ในธรรมเนียมนั่งเดิมของฝรั่งเศส ทรงตรงหรือโค้งเล็กน้อย นี่แปลว่าเนยแท้100%หรือครัวซองอัลเบอร์ แต่ทรงโค้งงอแบบพระจันทร์เสี้ยวนี่แปลว่ามาการีนครับ เดี๋ยวนะคะ แปลว่า ถ้าอยากกินของพรีเมียมต้องเลือกอันที่ไม่เหมือนพระจันทร์เสี้ยวเหรอคะ ย้อนแย้งใช่ไหมล่ะครับ ชื่อแปลว่าเสี้ยวพระจันทร์ แต่ของดีที่สุดกลับไม่โค้งเลย เรื่องครัวซองนี้ทำให้รู้เลยนะคะ ว่าอาหารชิ้นเล็กๆ ชิ้นหนึ่งซ่อนทั้งประวัติศาสตร์ เทคโนโลยีแล้วก็การตลาดไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ ใช่เลยครับ จากคิปเฟิลของออสเตรียสู่ไอคอนของฝรั่งเศส มันคือการเดินทางข้ามวัฒนธรรมที่อร่อยมากจริงๆครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิด จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป